วันที่ 8 มกราคม 2562 เวลา 13 นาฬิกา ดร.สมคิด สมศรี อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่ออกเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจ แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ และผู้ใช้บริการในบ้านพักเด็กและครอบครัว และในสถานสงเคราะห์ของกรมกิจการเด็กและเยาวชน โดยให้ความช่วยเหลือเร่งด่วนหน่วยงานภายในสังกัดดังนี้ 1. ซ่อมแซมหลังคาและสถานที่ที่ได้รับความเสียหาย 2. ประมาณค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมอาคาร 3. สร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่หลังจากนั้นมีการประชุมคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดของกรมกิจการเด็กและเยาวชน 14 จังหวัดภาคใต้สภาเด็กและเยาวชนและทีมวันโฮมจังหวัดนครศรีธรรมราชและสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านศรีธรรมราชเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือผู้ประสบภัยและได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนปลาบึกตลอดจนวางแผนการฟื้นฟูซ่อมแซมให้ฟื้นคืนสภาพโดยเร่งด่วนโดยให้ความช่วยเหลือเร่งด่วนแก่ผู้ประสบภัยดังนี้ 1. การให้ความช่วยเหลือโดยทีมวันโฮมจังหวัดนครศรีธรรมราช 2. ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจปรับสภาพจิตใจให้คำแนะนำและให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น 3. จัดอบรมในการป้องกันภัยพิบัติ 4. การส่งเสริมและสนับสนุนการรวมกลุ่มอาชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดและทั่วถึงเพื่อนำพาพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยทุกครัวเรือนให้สามารถผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากกลับสู่ภาวะปกติให้โดยเร็วที่สุด